คุณเห็นด้วยกับข้อความที่ว่าคนเดียวที่คุณไว้ใจได้คือตัวเองไม่เห็นด้วยครับพอเราเอาตัวเองไปที่ตั้งบางทีความสุขหรือความต้องการของเรามันสูงเกินไปจนมันเกินเหตุผลนะพี่บางทีตัวเราเองก็ไว้ใจตัวเองไม่ได้เราก็ไว้ใจคนอื่นด้วยไว้ใจตัวเองด้วยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตัวเองเนี่ยไม่น่าไว้ใจที่สุดไม่เห็นด้วยใช่ใช่แล้วว่าเราเนี่ยอันตรายสุดแล้วนะที่ว่าใช่อันตรายกับตัวเราเองบางทีเราต้องการใครสักคนในการที่จะเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้นะแต่ละช่วงเวลามันก็ไม่เหมือนกันเนาะเพื่อที่จะแบบสะท้อนกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีดึงสติเราไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราคนรอบข้างบางทีก็คือคนที่เราไว้ใจมันมีมากกว่าหนึ่งแน่นอนสำหรับคนที่เราไว้ใจได้ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะในบางช่วงของการตัดสินใจเนี่ยก็คือไว้ใจตัวเองมากๆแต่ว่าในบางเรื่องในบางประเด็นก็จำเป็นที่จะต้องรับฟังคนอื่นๆรอบข้างด้วยนะคะไม่ครับเพราะว่าก็คนรอบตัวผมก็ไว้ใจได้เหมือนกันสำหรับผมไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเราแบบว่ามีแฟนครับเราอาจจะต้องไว้ใจเขาได้เชื่อใจเขาได้เห็นด้วยค่ะเพราะว่าก็ตัวเราเองนี่คือหนูจะพูดยังไงอยากให้หนูคิดกันนะสำหรับผมบ่ครับเพราะว่าบางครั้งผมยังบ่ไว้ใจเจ้าของเลยในบางเรื่องไม่เห็นด้วยเพราะว่ามนุษย์มันไม่ได้เก่งทุกเรื่องครับอย่าไว้ใจตัวเองมากไปครับเราต้องเรียนรู้ที่จะร่วมงานกับเพื่อนเพราะมนุษย์นี่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับสังคมครับโลกนี้ก็สอนให้เฮาว่าเฮาบ่ได้อยู่ผู้เดียวนะครับมีหมู่มีหยังถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเราไม่มีใครปรึกษามันก็จะแย่กว่าเดิมนะครับบางทีตัวเองก็ไม่ค่อยมีสติอาจจะต้องไว้ใจให้คนอื่นดึงสติให้ไม่เห็นด้วยเราว่าบางทีการตัดสินใจหรือเชื่อความคิดของตัวเองมากไปมันก็โลกแคบไปนิดนึงเห็นด้วยแค่แบบ70%อะไรเงี้ยเพราะบางทีเราก็รู้สึกว่าบางคนก็ไว้ใจได้จริงๆอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไว้ใจแค่ตัวเองคือคนที่เราไว้ใจได้ที่สุดคือตัวเองครับผมถูกต้องก็เห็นด้วยนะนั่นหมายความว่าแบบเวลาเราเผชิญปัญหาอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแบบฟังมากที่สุดก็คือฟังตัวเองว่าเราแบบจะเลือกทางไหนต่อให้คนอื่นแบบมีทางเลือกให้เรามากมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไว้ใจตัวเองได้แต่ว่าถ้าคนอื่นเข้ามาในชีวิตเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคิดอะไรอยู่ใช่ไหมคะเรามีเขาเราก็แค่แบบชินเฉยๆชินในการที่มีเขาคนเดียวที่เราไว้ใจก็คือตัวเองถูกต้องแล้วค่ะขนาดตัวเองผมยังไม่ไว้ใจเลยผมยังไม่ไว้ใจตัวผมเองเลยซึ่งมันไม่มีคำตอบที่ผมอยากตอบผมว่าต้องฝึกที่จะไว้ใจคนอื่นด้วยครับโดยเฉพาะภรรยานะครับดีคุณเห็นด้วยกับข้อความที่ว่าเราไม่สามารถดำเนินชีวิตได้โดยไม่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคมคำถามยังยากว่ะถ้าเกิดอยู่คนเดียวมาเลยอย่างเงี้ยไม่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่เกิดงานไม่เกิดเงินแล้วก็ไม่เกิดความสัมพันธ์ต่างๆสังคมจะต้องเห็นตรงกันว่ามันเป็นรากฐานที่จะทำให้เราอยู่รวมกันได้ในฐานะสังคมหนึ่งค่ะต่างคนต่างอยู่ก็ลำบากนะไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรมากเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันใช่เพราะว่าเราเห็นด้วยนะเพราะมนุษย์เป็นแบบสัตว์สังคมคือเหมือนเราจะดำเนินชีวิตคนเดียวแต่ว่าจริงๆเราเบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่างมันคือคนอื่นมาช่วยกันหมดเลยทุกคนย่อมต้องการความช่วยเหลืออยู่แล้วผมคิดว่าชีวิตที่อยู่ผู้เดียวนั่นบ่สามารถเป็นชีวิตที่สมบูรณ์คือคนเราต้องซอยเหลือซึ่งกันและกันไหมครับคันสิไปอยู่ผู้เดียวผมก็มันสิเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปบ่ว่าจังซี่มั้ยครับทุกคนเราต้องอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันครับเพราะพวกเราก็เป็นคนไทยด้วยกันเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยบางเรื่องเป็นเรื่องที่เราทำเองได้แต่ว่าบางเรื่องเราก็จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเพราะว่าคนนึงไม่สามารถทำได้ทุกอย่างเราว่ามันบังคับตอบอยู่แล้วอะหมายถึงว่าในความเป็นจริงแล้วอะของเราอะเราไม่สามารถที่จะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับสังคมได้อยู่แล้วอะต่อให้เราอยากชอบสันโดษนะแต่พอถึงจุดนึงเราก็ไม่อยากอยู่คนเดียวครับต้องมีคนรอบข้างอยู่เพื่อซัพพอร์ตหรืออะไรก็ตามคนมักใช้ชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่และสนใจตัวเองมากเกินไปแล้วว่าในสังคมสมัยใหม่ก็อาจจะใช่
มองว่าไม่ใช่ ในขณะที่เราคิดว่าเราสนใจแต่ตัวเองมากไปเรายังยุ่งเรื่องของคนอื่นอยู่ ในขณะที่เราดูมือถือแล้วแบบฉันไม่อยากคุยกับคนรอบข้างแต่ในมือถือเราดูอยู่อะเป็นเรื่องของคนอื่นอยู่ เห็นบางคนก็ยุ่งเรื่องชาวบ้านอยู่อะ ถ้าต่างคนต่างอยู่คือ เกิดอะไรขึ้นเรื่องของมึง ไม่ยุ่ง เราไม่กล้าเคลมคำตอบมากกว่า คือจุ้ยว่ามันก็มีคนที่สนใจทั้งตัวเองและคนอื่นอยู่ในสังคมนี้แหละ สังคมสมัยนี้มันมีการแข่งขันค่อนข้างสูง ทุกคนเลยต้องโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักมากกว่า อันนี้ผมไม่รู้แต่บนเนี้ยก็ยังอยู่ด้วยกันยังมีความสัมพันธ์ในมิติของคนกับคนเกื้อกูลกันยังมีอยู่ แต่ข้างล่างเนี่ยผมไปกรุงเทพมาอะไรเนี่ยก็แบบนั้นจริง เมื่อรู้สึกซึมเศร้าคุณจะปรึกษาเพื่อนไม่บอกใครเลยรู้สึกเหมือนไม่มีทางออกอยากตายไปซะซึมเศร้าคืออะไรไม่เคยเป็น ผมแทบสิบ่เว้าให้ผู้ใดฟังเลยผมจะอยู่กับตัวผมเองนี่แหละแล้วผมสิหาวิธีจัดการความทุกข์โดยตัวผมเอง ไม่เคยสัมผัสกับซึมเศร้าก็คิดว่าซึมเศร้าไม่น่าจะเป็นภาวะเสี่ยงของตัวเองอะค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเคยมีภาวะนั้นไหม เป็นหายเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เป็นแม่ก็มันจะหายไปจากการที่เราเลี้ยงลูกเรามีความสุขกับลูกมากกว่าค่ะ มันเป็นเรื่องแค่เป็นเรื่องซับซ้อนนะคะมันไม่สามารถเลือกได้ว่าเมื่อเราเกิดสภาวะหรือเกิดความรู้สึกนั้นเราจะเลือกยังไงรู้สึกซึมเศร้านะมันไม่ใช่โรคซึมเศร้าอ่ะ ใช่รู้สึกซึม มันคือการรู้สึกซึมเศร้าแล้วรู้สึกเศร้าซึ่งใครก็รู้สึกได้ซึ่งรู้สึกได้วันละหลายๆรอบด้วยก็ได้ ใช่ แล้วเราว่าคนยุคเราหรือตัวเราเองอ่ะก็เป็นแบบเราสามารถที่จะหัวเราะอยู่ตอนเนี้ยหัวเราะแล้วเราก็เลื่อน Facebook ไปปั๊บเศร้าเลยนึกออกไหมโลกของเรามันทำให้มันสวิงจนเราไม่สามารถที่จะแบบเหมือนยุคอ่านหนังสืออีกแล้วอะที่ตอนนี้เศร้าดำดิ่งกับการเศร้า ดำดิ่งกับความเศร้าและการรู้สึกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันใช้ชีวิตมันรวดเร็วมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยจะระบายเพื่อนไม่ได้ให้คำปรึกษาหรอกแต่พอเรามีคนฟังเราแล้วมันก็จะเบาลงเองอะพี่มันจะรู้สึกแบบจากที่เราเศร้าที่เราเบื่อที่เราอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีขึ้น ตอบนอกเหนือจากอันนี้ได้ไหมไปเที่ยวครับ เงียบไปเลยแล้วก็นั่งฟังเพลงอยู่คนเดียวนะคะมันไม่มีในช้อยค่ะนอนดูหนังค่ะอยากอยู่คนเดียวเคยเป็นครั้งหนึ่งแต่คือตอนนั้นคือฟิลคือตายไปก็มันจะได้จบอ่ะมันจะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยมากกว่านี้แต่คือเราก็ยังคิดถึงว่าเรามีพ่อมีแม่มีพี่มีแฟนมีหลานเงี้ยมันก็ยังแบบเป็นกำลังใจให้ได้อยู่เงี้ยค่ะ